สวัสดีครับวิดีโอนี้จะเป็นการอธิบายการทดลองการทดลองที่2เรื่อง entropy ของสารละลายนะครับโดยวัตถุประสงค์ในการทดลองนี้ก็คือการหาสภาพการละลายของกรดเบนโซอิกแล้วก็เพื่อหาค่า entropy ของสารละลายกรดเบนโซอิกนะครับโดยค่าคงที่สมดุลของการทดลองนี้จะมีค่าเท่ากับความเข้มข้นของสารละลายอิ่มตัวหรือคือกรดเบนโซอิกโดย เราจะสามารถหาค่าสภาพการละลายได้ เพราะว่าในการทดลองนี้สภาพการละลายจะมีค่าเท่ากับค่าคงที่สมดุลของสมการนะครับ โดยในสมการจะสามารถหาค่าการเปลี่ยนแปลงเอโทปีได้จากการแทนค่าในสมการ log k เท่ากับ a ลบเดลต้า h ส่วนด้วย 2.303 rt นะครับ โดยที่ a จะเป็นค่าคงที่ แล้วก็ t จะเป็นอุณหภูมิในหน่วยเคลวิน r คือค่าคงที่ของก๊าซ และเดลต้า h ก็คือการเปลี่ยนแปลงของเอนโทรปีนั่นเอง และอีกสมการหนึ่งก็คือ NaOH บวก C6H5COOH จะได้ผลิตภัณฑ์เป็น H2O บวกกับ C6H5COONA ซึ่งสมการนี้จะเป็นสมการที่นำไปหาสภาพการละลายของกรดเบนโซอิกเมื่อนำไปทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์นั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนการทดลอง Enthalpy ของสารละลายนะครับโดยสารละลายของเราเนี่ยจะมีด้วยกัน4ตัวหลักเนาะก็มีอย่างแรกก็คือโพแทสเซียมไฮโดรเจนพาราเลตนั่นเองครับแล้วก็ต่อมาก็จะมีฟีนอลฟทาลีนนะครับที่จะเป็นอินดิเคเตอร์ที่จะทำให้เราเนี่ยเห็นสีชมพูถูกต้องและต่อมาก็คือสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือที่จะเรียกว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์และสุดท้ายสารตัวสุดท้ายที่เราเนี่ยจะเอานำมาใช้ในการทดลองของเราเนี่ยก็คือสารละลายอิ่มตัวกรดเบนโซอิกหรือว่าเบนโซอิกแอซิดนั่นเองครับโดยการทดลองของเรานะครับง่ายๆเลยครับเราก็จะตวงสารโพแทสเซียมไฮโดรเจนพาราเลตนั่นเองครับโดยเราจะตวงประมาณ 0.1 กรัมนะครับแบบแม่นๆเลยก็จะเห็นตามภาพเลยครับว่าจะกรองมาเนี่ยก็เป็น 0.101 กรัมอะไรประมาณนี้นั่นเองครับแล้วก็เราก็จะชั่งมาแล้วก็จะใส่ในขวดครับขวดรสชมพู่ประมาณ250มิลลิลิตรนั่นเองครับแล้วเราก็จะใส่ไปพอใส่ไปปุ๊บเราก็จะเริ่มเติมน้ำนะครับเราก็จะเติมน้ำนั่นเองน้ำกั่น20มิลลิลิตรแล้วก็จะหยดฟีนอลฟทาลีนด้วยประมาณ2หยดครับแล้วเราก็จะค่อยๆนำมาเนี่ยไตรเตรตกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ครับจนสารละลายเป็นสีนั่นเองครับเราก็จะบันทึกผลว่าเราเนี่ยใช้สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยใช้ไปเท่าไหร่แล้วก็บันทึกผลในนั้นเองนั่นเองครับเราก็จะทำซ้ำเนี่ยประมาณ3ครั้งก็เป็น3ขวดนั่นเองครับ และขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะหาค่าการเปลี่ยนแปลง Enthalpy ของสารละลายกรดเบนโซอิกอิ่มตัวนั่นเองเราจะใช้ปิเป็ตขนาด10มิลลิลิตรนะครับดูสารละลายอิ่มตัวกรดเบนโซอิกที่เตรียมไว้ในอุณหภูมิใดอุณหภูมิหนึ่งใส่ลงในขวดชมพูขนาด250มิลลิลิตรจำนวน3ใบละ10มิลลิลิตรเท่ากันเลยนะครับเราก็จะมีอุณหภูมิเนี่ยต่างกันออกไป โดยสารละลายอิ่มตัวกรดเบนโซอิกเนี่ยที่เตรียมไว้ในณอุณหภูมินะครับก็จะมีแบ่งเป็นตั้งแต่อุณหภูมิ0องศา25องศา45องศาเซลเซียส50องศาเซลเซียส65องศาเซลเซียสและ80องศาเซลเซียสนั่นเองครับแล้วเราก็จะจดมาทั้ง3ขวดนั่นเองครับว่าเราเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ณอุณหภูมินั้นแล้วเราก็จะทำซ้ำอย่างนี้ประมาณ6อุณหภูมินั่นเองครับ และต่อไปนะครับเราก็จะนำทั้งสารเนี่ยทั้งหมดทั้ง6อุณหภูมิเนี่ยครับมาเติมในขวดมาเติมน้ำไม่เอาและพอเราเนี่ยใช้ปีเปตขนาด10มิลลิลิตรนะแล้วหลังจากที่เราใช้ปีเปตนะครับดูดสารละลายอิ่มตัวกรดเบนโซอิกมาแล้วเนี่ยเราก็จะนำไปใส่ในขวดรูปชมพู่นั่นเองแล้วก็จะนำไปเติมน้ำกลั่นขวดละประมาณ20มิลลิลิตรเท่ากันทุกขวดนั่นเองครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปไตรเตรตเนี่ยเราก็จะมาใส่ฟีนอลฟทาลีนเนี่ยเพื่อเป็นอินดิเคเตอร์ที่จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นเป็นสีชมพูกันก่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็จะจดค่าทุกค่าเลยนะครับว่าเราใช้เนี่ยโซเดียมไฮดรอกไซด์ไปเท่าไหร่ และเราก็จะทำซ้ำจนครบ
ทั้ง3ครั้ง6อุณหภูมินั่นเองครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็จะคำนวณหาค่าความเข้มข้นของกรดเบนโซอิกในแต่ละขวดชมพูซึ่งจะเท่ากับค่า K ที่อุณหภูมิใดอุณหภูมิหนึ่งนั่นเองครับและหลังจากนั้นเราก็จะนำค่าทั้งหมดเนี่ยมาพล็อตกราฟระหว่างค่า S กับ T หรือจะเป็น K กับ T ครับแล้วเราก็จะพล็อตค่า log K กับ1ส่วน T ตามสมการที่2แล้วก็หาค่า delta H จากกราฟนั่นเองครับนี่ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการทดลองของเราแต่ว่าในการทดลองของเราเนี่ยก็อาจจะมีความผิดพลาดความอะไรได้บ้างหรืออาจจะแบบขยะเราเนี่ยทิ้งยังไงแล้วก็จะมาให้ดูภาพกันก่อนครับว่าอันนี้ก็คือเป็นถังขยะที่ทิ้งเอาไว้ทิ้งสำหรับสารเคมีอันตรายหรือว่าของที่เกี่ยวกับในการทดลองนั่นเองครับแล้วเราก็จะทิ้งสารที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยไว้ลงในแกลลอนเลยครับแกลลอนแบบเวสต์แกลลอนนั่นเองครับต่อไปนะครับเป็นส่วนของตารางบันทึกผลในตอนที่1เราได้บันทึกค่ามวลของ KSP จำนวน3ครั้งในแต่ละครั้งนั้นเราได้นำ KSP ไปละลายกับน้ำจากนั้นก็นำไปไตรเตรตด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น 0.05 โมลาร์โดยใช้อินดิเคเตอร์ฟินอลฟทาลีนจนกระทั่งสารละลายเปลี่ยนจากใสไม่มีสีเป็นสีชมพูอ่อนแล้วก็บันทึกปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ในแต่ละครั้งหลังจากนั้นก็นำไปคำนวณหาความเข้มข้นแยกในแต่ละครั้งเมื่อครบ3ครั้งก็นำมาหาค่าเฉลี่ยในตารางที่2เป็นตอนที่2การหาค่าการเปลี่ยนแปลง enthalpy ในตอนที่2นั้นเราได้บันทึกค่าการเปลี่ยนแปลง enthalpy ของสารละลายเบนโซอิกแอซิดอิ่มตัวโดยการนำสารละลายเบนโซอิกแอซิดอิ่มตัวปริมาตร10มิลลิลิตรที่เตรียมไว้ณอุณหภูมิต่างๆมาทำละลายกับน้ำจากนั้นก็นำไปไตรเตรตด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์โดยใช้อินดิเคเตอร์ฟินอลฟทาลีนสารละลายจะเปลี่ยนสีจากใสไม่มีสีเป็นสีชมพูอ่อนแล้วบันทึกปริมาตรโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ในการไตรเตรตณอุณหภูมิต่างๆทั้ง3ครั้งตามตารางหลังจากได้มาแล้วเราจะนำไปคำนวณต่อนะครับเป็นการคำนวณหาค่าความเข้มข้นของเบนโซอิกแอซิดอิ่มตัวและนำไปหาค่าล็อกของความเข้มข้นเบนโซอิกอิ่มตัวนะครับเพื่อเราจะมาพล็อตกราฟกันนะครับในทางฝั่งซ้ายจะเป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างค่าความเข้มข้นของสารละลายเบนโซอิกแอซิดอิ่มตัวและอุณหภูมิครับส่วนทางขวาก็จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างค่าล็อกของความเข้มข้นของเบนโซอิกอิ่มตัวนะครับและส่วนกลับของอุณหภูมิจากนั้นก็หาค่าความชันได้ตามในภาพเลยครับต่อไปก็คือสรุปผลการทดลองเมื่อเราเปรียบเทียบความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ได้จากการทดลองกับความเข้มข้นมาตรฐาน 0.05 โมลาร์พบว่ามีความคลาดเคลื่อนเป็นร้อยละ 12จากการทบทวนข้อมูลความสามารถในการละลายของกรดเบนโซอิกพบว่าการเพิ่มขึ้นของความสามารถในการละลายนำไปสู่ความเข้มข้นที่สูงขึ้นดังที่แสดงในกราฟความสัมพันธ์ระหว่างค่าความเข้มข้นของสารละลายเบนโซอิกแอซิดอิ่มตัวและอุณหภูมิเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นความเข้มข้นของกรดเบนโซอิกแอซิดก็เพิ่มขึ้นด้วยนอกจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างค่าล็อกของความเข้มข้นของเบนโซอิกแอซิดและส่วนกลับของอุณหภูมิให้ค่า enthalpy ที่ 799.31 ซึ่งได้มาจากความเข้มข้นตามกราฟการอธิบายผลการทดลองความคลาดเคลื่อนอาจเกิดขึ้นจากความผันผวนของอุณหภูมิของสารหรือข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างการทำการทดลองหรือการวัดสารตั้งต้นระหว่างการทดลอง